ลี่ยนดูซิมีอะไรเปลี่ยนมาปุ๊บไม่กี่เดือนมีโควิดเลยอ้าวเชื่ออะไรแบบนี้สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับ EP ที่ 10 แล้วนะฮะของ Channel Bad Boy นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ใครยังไม่ได้กด subscribe ให้กับ Channel Bad Boy อย่าลืมกดด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นการ notify เวลาที่มีคลิปใหม่อัปเดตด้วยครับสำหรับคลิปวันนี้นะฮะเอกได้ไอเดียมาจากคอมเมนต์หนึ่งนะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่คอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับว่าอยากจะดูรีวิวของ small leather goods ก็คือพวกเครื่องหนังชิ้นเล็กๆของ Hermes นะครับวันนี้เอกก็เลยรวบรวมประมาณ 4-5 ชิ้นมาทำการรีวิวให้ดูนะครับซึ่งทั้งหมดจะเป็นการ์ดเคสก็คือเป็นเหมือนกระเป๋าใส่นามบัตรที่ตัวเอกได้ใช้ทั้งหมดนะครับแล้วก็วันนี้ก็จะมาดูว่ามีข้อดีข้อเสียแต่ละรุ่นอย่างไรบ้างนะครับก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีไอเดียอยากจะดูหรืออยากจะให้รีวิวอะไรนะครับก็ลองคอมเมนต์กันมาที่ข้างล่างดูนะครับเอกอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนโอเควันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่การรีวิวการ์ดเคสใบแรกกันเลยครับผมก็สำหรับการ์ดเคสรุ่นแรกนะครับที่เอกจะมารีวิวก็คือใบนี้เลยครับผมใบนี้ชื่อรุ่นว่า Carvy นะครับ Carvy Card Case นะครับผมซึ่งรุ่นนี้เนี่ยถือเป็นรุ่นที่ใช้งานได้ง่ายมากนะฮะแล้วก็เป็นรุ่นที่วิธีการใช้งานคือแค่เปิดมันจะมีแป๊กกระดุมแป๊กตรงกลางเนี่ยครับแล้วพอเปิดมาปุ๊บเนี่ยมันจะมีช่องด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะครับที่ให้เราสามารถใส่แบบการ์ดเข้าไปได้นะครับผมซึ่งเราสามารถใส่ได้ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างอย่างนี้เลยนะครับวิธีการหาแล้วก็คืออาจจะต้องแบบว่าค้นหาบัตรโดยการแหกกระเป๋านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ดูการ์ดที่เราอยากได้แล้วเราก็สามารถหยิบใบนั้นนะขึ้นมาใช้ได้เลยซึ่งคือมันก็ไม่มีดีเทลอะไรมากกว่านี้นะครับพอเราใส่เสร็จปุ๊บปิดจบแล้วนี่นะครับก็ด้านหน้านะฮะแล้วก็ด้านจะเป็นหนังเรียบๆอย่างใบนี้นะครับจะทำจากหนังเชฟเวอร์นะครับหรือว่าหนังแพะซึ่งเขาก็จะมีข้อดีคือค่อนข้างทนทานนะครับไม่เป็นรอยง่ายแล้วก็มีให้เลือกหลายมากนะครับนอกจากในหนังเชฟเวอร์เนี่ยรุ่นนี้เขายังมีทำในหนังเอฟซัมแล้วก็ในหนังอื่นๆอีกพอสมควรนะครับแต่ถามว่าข้อเสียของกระเป๋าใส่บัตรรุ่น Carvy เนี่ยมีไหมก็มีอยู่นิดนึงนะครับก็คือว่ากระเป๋ารุ่นนี้ถ้าเราใส่บัตรมากเกินไปนะครับพอลองใส่การ์ดเข้าไปเยอะๆแล้วนะครับพบว่าถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้นะครับแล้วก็ถามว่าปิดได้ไหมปิดได้นะครับมาล็อกได้แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเนี่ยครับเราจะเห็นว่าทรงเขาเนี่ยจะเริ่มปากเนี่ยมันจะไม่สนิทเพราะว่าเนื่องจากข้างในเนี่ยเขามีการ์ดอยู่ถึง12ใบดันกันทำให้ทรงเขาเนี่ยไม่ค่อยสวยนะครับก็ข้อสรุปของการ์ดเคสรุ่นนี้ก็คือว่าถามว่าใส่ได้เยอะไหมใส่ได้เยอะมากครับใส่ได้แบบ12-14ใบเนี่ยใส่ได้เลยแต่ว่าอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของทรงถ้าใครไม่ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าถ้าใครที่ซีเรียสเรื่องทรงอยากให้เขาดูสวยดูเนียบอะไรอย่างเงี้ยอาจจะได้ประมาณ 8-10 ใบสูงสุดแล้วนะครับคือสักประมาณ8ใบกระเป๋ากำลังสวยเลยส่วนสำหรับราคาของการ์ดโฮลเดอร์การ์ดเคสรุ่น Carvy นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 10,000 ต้นๆนะครับหมื่นต้นๆแต่ก็ขึ้นอยู่กับหนังที่ใช้ด้วยนะครับหนังแต่ละรุ่นของ Hermes ก็จะมีราคาที่ต่างกันครับผมมาต่อกันที่ชิ้นที่2เลยนะครับผมสำหรับชิ้นที่2ที่จะรีวิวก็คือใบนี้เลยครับผมใบนี้เนี่ยนะครับชื่อรุ่นว่า Rabat H นะครับ8cc 8cc เนี่ยก็มาจากคำว่า8เครดิตการ์ดหรือว่าใส่เครดิตการ์ดได้ทั้งหมด8ใบนั่นเองครับเรามาดูดีเทลของ Rabat H นะครับดีเทลเนี่ยเขาจะน่ารักมากเลยเขาจะเป็นหนังทั้งหมด3ชั้นนะครับคือด้านหน้าตรงกลางแล้วก็ชั้นด้านในนะครับผมซึ่งเขาจะใช้สีด้านหน้ากับด้านหลังสุดนะครับเป็นสีเดียวกันในรุ่นนี้ครับจะเป็นสีนัวก็คือสีดำนะครับผมในขณะที่ตรงกลางเนี่ยเขาจะเป็นสี Blue Indigo ก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้มมากนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยพ
อประกบกันแล้วมันจะเห็นไหมครับมันจะเป็นรูปตัว H นะที่มาจาก Hermes ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์เขานั่นเองนะครับผมทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังเลยนะครับก็จะมีดีเทลเหมือนกันทีนี้พอเปิดออกมานะครับเราก็จะเห็นช่องเนี่ยครับแล้วเราก็จะเห็นช่องที่ใส่การ์ดได้นะครับเราก็สามารถเสียบบัตรเครดิตได้1ช่องเนี่ยได้ประมาณ2ใบนะครับผมการ์ด2ใบถ้ามากกว่านี้จะค่อนข้างตุงแล้วนะครับแล้วข้างล่างจะเริ่มเห็นเป็นจะเริ่มนูนละอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมทีนี้พอเราเปิดชั้นที่2ขึ้นมาอีกเราก็จะเจอช่องอีกนะครับผมซึ่งเราก็สามารถใส่การ์ดได้อีก2ใบนะครับเพราะฉะนั้นในฝั่งนี้เราก็จะใส่ได้ทั้งหมด4ใบพอเรากลับมาอีกด้านหนึ่งนะครับเปิดก็จะเหมือนกันนะครับใส่ตรงนี้ได้อีก2เป็น6แล้วก็สุดท้ายก็คือใส่ตรงนี้ก็จะเป็น8ใบนี่ก็คือจะเป็นรุ่น Rabat Edge นั่นเองครับผมสำหรับข้อดีของการ์ดเคสรุ่นนี้ก็คือว่า1มันสวยอ่ะมันน่ารักมากเลยแล้วก็มันค่อนข้างปลอดภัยนะครับเพราะว่าเวลาเราใส่การ์ดเข้าไปเนี่ยมันจะมีฝาด้านบนของทุกๆช่องเนี่ยปิดอยู่แล้วเพื่อไม่ให้มันการ์ดมันหล่นออกมาเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ตัวการ์ดเคสเนี่ยจะไม่หนามากนะครับก็สามารถที่จะใส่ในกระเป๋าเสื้อหรือว่าเราอาจจะใส่ในกระเป๋าใบเล็กๆได้โดยที่ไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าถามว่าข้อเสียก็คิดว่ามันมีแค่อย่างเดียวแหละก็คือว่ามันจุได้ค่อนข้างน้อยนะครับมันได้แค่8ใบสูงสุดจริงๆตามชื่อเขาเลยเพราะว่าเขา recommend ว่ามันไม่ควรเกินนี้นะครับเพราะว่าถ้าใส่มากกว่านี้ถามว่าฝืนใส่ได้ไหมเอกว่าใส่ได้นะแต่ว่ามันอาจจะทำให้หนังมีปัญหานะครับอย่างเช่นทุ่งรอยตรงเนี้ยมันก็อาจจะทำให้มันเห็นได้ค่อนข้างชัดขึ้นแล้วหนังก็อาจจะเป็นรอยถาวรได้อะไรเงี้ยก็เลยมองว่าเขาออกแบบมาให้ใส่ได้แค่8ใบไม่งั้นเขาคงไม่ตั้งชื่อว่า8 cc ด้วยนะครับผมก็ตรงนี้ก็เป็นบทสรุปของรุ่น Rabat นี้ครับผมลืมเรื่องราคาของรุ่นนี้จะอยู่ค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับผมเป็นรุ่นที่ทำแค่เฉพาะในหนัง Swift ด้วยนะครับซึ่งมันเป็นหนังที่ค่อนข้างแพงอยู่แล้วในบรรดาหนังทั้งหมดของ Hermes เนี่ยรุ่นนี้อยู่ประมาณ 30,000 นะครับผมมากันที่รุ่นที่3กันเลยนะครับรุ่นที่3ที่เอกจะมารีวิววันนี้นะครับคือรุ่นนี่เลยครับผมหน้าตาก็เหมือนกับที่เอกได้รีวิวในคลิปที่แล้วที่เป็นเรื่องของกระเป๋าตังค์ใบยาวนะครับใบนี้จะเป็นดีไซน์เดียวกันแต่ว่าเขาจะเป็นลักษณะที่สั้นกว่านะครับชื่อรุ่นก็คือชื่อเดียวกันนะครับ Beyond Card Holder นั่นเองครับ Beyond Card Holder เนี่ยเขาก็จะมีดีเทลเหมือนกับ Beyond Wallet เลยก็คือว่ามีสายคาดตรงนี้เหมือนกันใต้ฐานตัว H ตัวนี้ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของรุ่นนี้นะครับผมแล้วก็เราดึงสายออกมาเราก็จะสามารถเปิดการ์ดเคสออกมาเป็น2ฝั่งอย่างนี้นะครับผมโดยที่แต่ละฝั่งสามารถใส่การ์ดได้2ช่องนะครับต่อฝั่งก็คือด้านบนซึ่งจะเป็นช่องที่มีขนาดใหญ่ที่สุดมีความกว้างของช่องด้วยนะครับผมแล้วก็ด้านหน้าซึ่งก็จะเป็นช่องที่เล็กกว่านะครับผมอาจจะใส่การ์ดได้น้อยกว่านะครับแล้วก็เหมือนกันกับอีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันมี2ช่องบนล่างเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยการ์ดเคสรุ่นนี้นะครับเบียนการ์ดโฮลเดอร์เนี่ยจะใส่การ์ดได้ทั้งหมด4ช่องนะครับถามว่าได้กี่ใบเอกลองใส่ให้ดูแล้วนะครับได้เนี่ยช่องด้านในที่มีความจุค่อนข้างเยอะเนี่ยใส่ได้ประมาณ4ใบนะครับแล้วก็ช่องด้านหน้าเนี่ยจริงๆควรจะใส่ประมาณใบเดียวแต่ว่าสามารถใส่สัก2ใบยังพอได้นะครับเพราะฉะนั้นสูงสุดๆเลยเนี่ยเอกคิดว่าให้เหมาะสมคือประมาณ6ใบต่อด้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกระเป๋ารุ่นนี้ก็จะใส่การ์ดได้รวมกันทั้งหมด12ใบครับผมมันก็จะให้ทรงที่เป็นประมาณนี้ด้านข้างนะครับผมถามว่าคำถามเดิมถ้าใส่เยอะกว่านี้ได้ไหมใส่ได้นะครับใส่ได้เอกว่าใส่ได้ถึง14ใบ18ใบก็อาจจะยัดได้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหนังด้านข้างตรงนี้ครับมันอาจจะขยายแล้วมันจะไม่สวยรวมถึงว่าพอมันปูดมากเนี่ยการปิดเปิดการล็อกด้วยสายตรงนี้มันอาจจะทำได้ยากขึ้นนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยหนังมันอาจจะมีปัญหาในระยะยาวเอกก็เชื่อว่าประมาณ12ใบเนี่ยมันกำลังดีที่สุดแล้วสำหรับรุ่นนี้นะครับข้อดีของเขาเนี่ยก็คือว่ากระเป๋ารุ่นนี้มันเป็นกระเป๋าที่มีดีไซน์เหมือนกับกระเป๋าที่เป็น Beyond Wallet เลยฉะนั้นเขาก็จะมีดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์เห็นได้ชัดเจนแล้วก็ค่อนข้างสวยนะครับส่วนตัวเอกชอบรุ่นนี้มากๆเลยนะครับแล้วก็อย่างที่2เนี่ยมันเป็นรุ่นที่ผลิตมา
ในหนังหลายประเภทมากนะครับการ์ดเคสบางรุ่นเนี่ยเขาจะผลิตในอย่างเช่นรุ่นเมื่อกี้ครับที่รีวิวให้ดูอย่างรุ่นนี้ที่เป็น Rabat Edge เนี่ยรุ่นนี้เขาทำแค่ในหนัง Swift อย่างเดียวไม่มีหนังอื่นเลยนะครับซึ่งมันอาจจะมีข้อเสียว่าอาจจะเป็นรอยอย่างใบนี้เป็นรอยเล็บเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับตรงนี้แต่ว่าในรุ่นเบียนเนี่ยเบียนคาร์ดโฮเดอร์เนี่ยเขาทำมาหลายหนังมากที่เห็นเนี่ยเอฟซ่ามีเชฟเวอร์มีเคยเห็นเป็น Evercolor มีนะครับหรือแม้กระทั่งหนังที่เป็น Exotic อย่างเช่น Ostrich เคยเห็น Crocodile ก็เคยเห็นนะครับหรือว่าจะเป็น Lizard ก็เคยเห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีดีเทลของหนังหลายๆแบบให้เราเลือกใช้รวมถึงฮาร์ดแวร์ตรงนี้ฮะนอกจากเป็นสีเงินเนี่ยเขาก็มีสีทองให้เลือกใช้ด้วยตรงนี้มันก็อาจจะมี personalization คือมีหลายๆแบบให้เราเลือกมากกว่ารุ่นอื่นๆด้วยอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของเขาครับผมราคานะฮะของรุ่นเบียนคาร์ดโฮเดอร์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 40,000 บาทนะครับ 40,000 ถึง 50,000 บาทก็ขึ้นอยู่กับว่าซื้อที่ไหนด้วยเนอะถ้าไปได้ที่ยุโรปอาจจะถูกกว่านี้หน่อยแต่ว่าที่ไทยน่าจะอยู่ประมาณ 4 ถึง 50,000 บาทนะครับผมสำหรับรุ่นนี้ก็ถามว่ามีราคาแพงพอสมควรนะครับแต่ว่าด้วยฟังก์ชันด้วยการดีไซน์แล้วก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วก็ใช้ได้นานแน่นอนครับใบที่4แล้วนะครับซึ่งก็เป็นใบที่เรียลมากๆนะครับเพราะมันเป็นใบที่เอกใช้อยู่ในชีวิตประจำวันทุกวันแล้วก็ใช้อยู่ปัจจุบันด้วยนะฮะมันก็คือรุ่นนี้เลยครับผมชื่อรุ่นว่า Silk In นะครับ Silk ที่แปลว่าผ้าไหมอะครับ Silk In ก็แปลคือเขาพอตั้งชื่อได้ตรงตัวมากเลยเพราะว่าด้านในอะมันเป็นบุด้วยผ้าไหมที่เป็นลายของ scarf หรือว่าลายของผ้าพันคอของเขานั่นเองนะครับผมอย่างใบนี้เอกได้มาสักน่าจะประมาณปีที่แล้วครับไปอ่านดูว่าเฮ้ยคนเกิดวันศุกร์เอกเกิดวันศุกร์นะฮะแล้วแบบว่าเหมือนคนเกิดวันศุกร์ต้องใช้กระเป๋าตังค์สีเขียวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปดูลองเปลี่ยนดูซิมีอะไรเปลี่ยนมาปุ๊บไม่กี่เดือนมีโควิดเลยอ้าวเชื่ออะไรเนี่ยก็คือกระเป๋าใบนี้นะครับจริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็นการ์ดเคสซะทีเดียวนะฮะจริงๆเขาชื่อว่า Silk In Compact Wallet เขาก็เป็น wallet แบบหนึ่งนะครับเป็น wallet ที่มีลักษณะที่เป็นสั้นพิเศษเขาก็เลยเรียกว่า compact wallet นั่นเองนะฮะดีเทลด้านหน้านะฮะด้านหลังเหมือนกันเป๊ะเลยแล้วก็จะเป็นซิปรอบนะครับสามารถปิดได้หมดเลยทั้ง3ด้านนะครับผมดีเทลของซิปก็แน่นอนว่าจะเป็นดีเทลของ Hermes ที่เป็นเอกลักษณ์นะฮะซึ่งรุ่นนี้นะฮะพอเปิดเข้ามาด้านในโอ้โหเรียวมากมีของอยู่จริงๆนี่มีเงินด้วย120 บาท โอเคด้านในนะฮะการแบ่งของเขาก็จะเหมือนคล้ายๆกับรุ่นของ wallet ปกติของ Hermes นะฮะก็คือจะมีช่องซิปตรงกลางนะครับแล้วก็จะมีช่องใส่พ็อกเก็ตอยู่ตรงกลางเนี่ย2ฝั่งเนี่ยที่เป็นช่องใหญ่สามารถใส่เศษเงินได้อย่างเองเมื่อกี้ก็จะใส่เศษเงินไว้2ฝั่งนะครับแล้วก็บริเวณด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นช่องใส่การ์ดนั่นเองซึ่งเอกก็จะเอามาใช้ใส่การ์ดนะฮะโดยที่เขาจะใส่ได้ฝั่งละ3ช่องนะครับผม2ฝั่งก็มีทั้งหมด6ช่องสำหรับใส่การ์ดแต่ถามว่าใส่ได้มากกว่านั้นมากกว่ามากๆเราดูความจริงก็คือว่าเอกใส่ประมาณ2ใบนะครับต่อ1ช่องทำให้ทั้งหมดเนี่ยจะใส่การ์ดได้ประมาณ12ใบหรือมากกว่านั้นเลยนะครับก็ถือว่าใช้งานได้จริงสามารถใส่การ์ดชานมไข่มุกได้ด้วยครับก็แล้วก็ตรงกลางนะฮะมีซิปซึ่งเราก็จะสามารถที่จะใส่แบบว่าเหรียญหรือว่าเราอยากจะมีใบเสร็จเอกสารอะไรเงี้ยเราก็สามารถใส่เข้าไปในช่องตรงกลางก็รู้สึกบิดได้นะครับผมมาถึงราคาของรุ่นนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับหนังเหมือนกันนะครับอย่างในใบนี้เขาจะเป็นหนังเอฟซัมนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 20,000 ต้นๆนะฮะก็แล้วแต่ว่าไปซื้อที่ไหนนะถ้าช็อปไทยอาจจะ 20,000 ปลายๆหรือว่าจะ 30,000 ก็ได้นะฮะก็ขึ้นอยู่กับที่ซื้อด้วยนะครับก็นอกจากหนังเอฟซัมแล้วจริงๆรุ่นนี้ก็ทำอยู่ในหลายหนังเหมือนกันนะครับที่เคยเห็น Evercolor ก็เคยเห็นนะครับ Chevrolet ก็เคยเห็นเหมือนกันนะครับมีหลายสีแน่นอนแล้วเขาเป็นรุ่นคลาสสิกที่เขาทำมาในทุกซีซั่นอยู่แล้วแล้วก็จะเปลี่ยนสีของหนังเนี่ยไปตามซีซั่นอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สามารถมีหลายสีสันให้เลือกใช้ได้ตามสบายเลยนะครับข้อดีของเขาสุดๆเลยของรุ่นนี้คือเขาจุได้เยอะมากนะครับด้วยความที่เขาปิดเป็นแบบซิปนะครับมันก็เลยมีความยืดหยุ่นพอสมควรนะครับสา
ามารถยัดแล้วก็พยายามปิดซิปเนี่ยแล้วกระเป๋าเขาก็จะแบบเป็นอยู่เป็นก้อนอย่างเงี้ยไม่ปลอดภัยไม่หล่นไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับถามว่าข้อเสียล่ะข้อเสียของกระเป๋ารุ่นนี้มีอะไรมองว่าไม่มีเลยนะครับจากที่ใช้งานเนี่ยรุ่นนี้ถ้าไม่มีข้อเสียเลยอันนึงที่นึกได้นะฮะก็คือด้านในเนี่ยเขาบุด้วยผ้าไหมนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆเลือกสีที่ค่อนข้างอ่อนเนี่ยด้านในก็อาจจะสกปรกได้ค่อนข้างง่ายเลยครับก็มองว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ราคาก็ไม่ได้แรงมากนะครับด้วยความที่ไลนิ่งด้านในเนี่ยเขาเป็นลายพริ้นท์ของผ้าไหมที่เป็นผ้าพันคอของเขาตรงนี้มันก็ทำให้ปริมาณการใช้หนังเนี่ยน้อยลงแล้วราคามันก็จะแบบลดลงกว่ารุ่นที่เป็นหนังล้วนนะฮะตรงนี้ก็ทำให้ราคาเขาจับต้องได้แล้วเขาก็จะมีฟังก์ชันที่เยอะมากคือใส่การ์ดก็ได้คุณจะใส่เศษเงิน120 บาทเนี่ยเข้าไปก็ได้หรือคุณจะใส่เหรียญช่องตรงกลางปิดก็ได้เงี้ยคือฟังก์ชันเขาเยอะมากเป็นเพราะว่าเขาเป็น compact wallet คือเขาเป็นมากกว่าการ์ดเคสแต่เป็นเสมือนกับกระเป๋าสตางค์ใบหนึ่งใบย่อมๆเลยแต่ขนาดเนี่ยถามว่าขนาดเดี๋ยวเทียบให้ดูนะครับเมื่อเทียบกับการ์ดเคสเนี่ยขนาดเขาไม่ค่อยต่างกันมากนะครับคือสูงเนี่ยเท่ากันเลยนะครับผมอาจจะแบบล้นออกมาหน่อยประมาณไม่ถึงนิ้วอะครับประมาณเซน2 เซนเท่านั้นเองนิดเดียวความหนาเนี่ยก็ไม่ต่างกันมากนะครับก็เรียกได้ว่าคือในเรื่องของขนาดเนี่ยไม่ต่างกับการ์ดเคสเลยแต่ว่าในเรื่องของฟังก์ชันเนี่ยเขาใช้งานได้หลากหลายมากกว่าแล้วก็มีประโยชน์ในการใช้งานได้มากกว่าจริงๆเลยก็ชอบซิปด้วยเพราะว่ามันค่อนข้างปลอดภัยในการใช้งานจริงๆนะฮะตรงนี้ก็เป็นข้อดีของรุ่น Silk In Compact Wallet ใบนี้เลยครับสุดท้ายนี้นะฮะเอกมีแถมให้กับอีกรุ่นหนึ่งคือรุ่นนี้เลยนะครับจริงๆรุ่นนี้พิเศษมากนะครับเพราะว่ารุ่นนี้ไม่ใช่การ์ดโฮลเดอร์ไม่ใช่การ์ดเคสนะครับแต่ถามว่ามันคืออะไรลองดูนะฮะอันนี้ด้านหน้านะครับข้างล่างเขาก็จะมีสแตมป์ Hermes อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นหนังเรียบๆแต่มีรูกลมๆด้านบนให้เพื่อนๆลองทายกันดูนะครับว่าไอ้เจ้า small letter G ชิ้นเนี้ยมันเอาไว้ทำอะไรเห็นไหมครับด้านบนจะมีเป็นลักษณะของการตัดเว้าแล้วก็มีอะไรขาวๆลองทายกันดูนะฮะว่ามันคืออะไรโอเคเฉลยแล้วกันเจ้าเนี่ยนะฮะมันคือไฟฉายนั่นเองครับเจ๋งไหมคือเอกซื้อชิ้นเนี้ยเพราะว่าเอกรู้สึกว่ามันน่ารักดีนะแล้วมันก็เป็นชิ้นที่เราคงไม่ค่อยได้ใช้งานจริงแต่เราเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันไม่ใช่ชิ้นที่ Hermes ทำมาบ่อยๆอยู่แล้วมันคือไฟฉายที่เมื่อเรากดไอ้ตรงปุ่มกลมๆไว้ตรงเนี้ยด้านบนเนี่ยเขาก็จะมีแสงไม่รู้จะเห็นในกล้องไหมอ่ะเนี่ยพอเรากดปุ๊บมันก็จะมีแสงออกมาอย่างเงี้ยครับซึ่งสถานการณ์ที่ใช้ได้ก็อาจจะพกไว้ในกระเป๋าแล้วเวลาเราต้องการหาของในกระเป๋าหาไม่เจออะไรอย่างเงี้ยครับเราก็สามารถกดตรงนี้เป็นเหมือนกับไฟฉายเล็กๆในที่ที่มืดถามว่าสว่างไหมก็พอใช้ได้นะฮะถ้าในที่ที่มืดจริงๆอย่างในรถในตอนกลางคืนเงี้ยมันสามารถใช้ได้แต่ว่าเอาในความเป็นจริงอ่ะคนเราก็พกมือถืออยู่แล้วมือถือมันก็มีไฟฉายเราความสว่างมันก็มากกว่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ตรงนี้มากนะครับแต่ที่เอามารีวิวให้ดูวันนี้เพราะว่ามันสามารถที่จะแกะตัวไฟฉายออกจากตัวเคสข้างนอกได้นะครับซึ่งอันนี้คือตัวไฟฉายของ Hermes ที่เขาทำไว้เนี่ยซึ่งพอเราแกะออกมาแล้วเนี่ยตัวเคสด้านนอกเนี่ยเขาทำมาจากหนังบาริเนียนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในหนังที่ค่อนข้างคลาสสิกของ Hermes มันเป็นหนังที่ไม่ได้ฟอกสีเลยคือเป็นสีธรรมชาติของเขาเลยนะครับผมแล้วก็เขาสามารถใส่การ์ดได้นะฮะเอกลองใส่การ์ดแบบบัตรเครดิตหรืออะไรอย่างเงี้ยใส่เข้าไปเขาสามารถเป็นการ์ดเคสชิ้นหนึ่งได้เลยเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็เหมือนเป็นของแถมมาให้ดูแล้วกันเนอะว่าเราสามารถ adapt การใช้งานของสินค้า Hermes เนี่ยจากที่เขาเป็นไฟฉายเราก็สามารถใส่การ์ดได้เป็นต้นครับผมครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับกับการรีวิวการ์ดเคสทั้ง5 แบบที่เอกได้นำเสนอไปวันนี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับ
เพื่อนๆที่มีความสนใจเกี่ยวกับ small letter goods หรือว่ากำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับข้อดีข้อเสียของแต่ละรุ่นของการ์ดเคสของการ์ดโฮลเดอร์แต่ละรุ่นนะฮะว่าชิ้นไหนจะเหมาะสมกับเพื่อนๆมากที่สุดนะครับก็อย่าลืมนะฮะใครชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนใครอยากให้ทำรีวิวอะไรในอนาคตนะครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ